ทีนี้มาดูครับหน่วยงานปปชเนี่ยชื่อจริงๆก็คือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติซึ่งมีหน้าที่ในการฟาดฟันทั้งเหล่านักการเมืองข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ที่คิดคดประพฤติมิชอบคิดไม่ซื่อรับอามิสสินจ้างรับของกำนันใดๆโดยไม่ถูกไม่ควรตามกฎหมายไม่ได้เฉพาะกรณีของคุณอนุรักษ์อย่างที่ได้ชมภาพข่าวไปแล้วว่ามีการดำเนินการโดยปปชอย่างไรเมื่อวานนี้6มิถุนายนนะครับคุณนิวัชชัยเกษมมงคลเลขาของปปชก็ออกมาแถลงถึงกรณีที่คณะกรรมการปปชมอบหมายให้คณะไต่สวนเบื้องต้นดำเนินการไต่สวนกรณีกล่าวหานายทวีปบุตรโพตอนที่ดำรงตำแหน่งรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนว่ารับนาฬิกายี่ห้อดังยี่ห้อหนึ่งมูลค่านะครับใครจะว่าแพงก็แพงใครจะว่าไม่แพงก็ไม่แพงต้องใช้คำว่ามูลค่า 85,500 บาทจากบุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่ญาติและมีมูลค่าในการรับจากแต่ละบุคคลแต่ละโอกาสเกิน 3,000 บาททีนี้คุณนิวัชชัยบอกว่าข้อเท็จจริงจากการไต่สวนปรากฏว่าเมื่อวันที่1ตุลาคมปี 58เป็นวันที่นายทวีปเข้ารับตำแหน่งรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนายทวีปได้รับนาฬิกายี่ห้อนี้แหละครับจากบุคคลที่มาแสดงความยินดีในโอกาสเข้ารับตำแหน่งใหม่ซึ่งเป็นการรับทรัพย์สินจากบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติมีราคาเกิน 3,000 บาทและหลังจากรับแล้วเอานาฬิกานี้เก็บกลับไปที่บ้านตนเองนะไม่แจ้งรายละเอียดข้อเท็จจริงไม่แจ้งเหตุผลความจำเป็นในการรับทรัพย์สินไว้ว่าเป็นสิทธิ์ของตนต่อผู้บังคับบัญชาตลอดจนมีกระทั่งการร้องเรียนกรณีดังกล่าวมายังปปชนายทวีปจึงมีหนังสือลงวันที่ 25 กันยายน ปี 2562 แปลว่าอะไรครับน้องม้วย 4 ปีผ่านไปหลังจากรับนาฬิกาว่าส่งมอบนาฬิกาคืนแก่กรมพัฒนาชุมชนแล้วซึ่งถือเป็นการส่งมอบหลังจากได้ทรัพย์สินมาเป็นระยะเวลา 3 ปี 11 เดือนอย่างที่ผมบอก4 ปีคณะกรรมการปปชพิจารณาว่าการกระทำนี้มีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดจากบุคคลนอกเหนือทรัพย์สินหรือประโยชน์อันควรได้ตามกฎหมายทีนี้เขามองว่านี่คือความผิดทางวินัยอย่างร้ายแรงนะครับและมีคำสั่งให้ดำเนินคดีอาญาด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของปปชที่น่าสนใจก็คือกรณีที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลส่งหนังสือถึงเลขาธิการปปชขอคืนสำนวนคดีของบิ๊กโจ๊กซึ่งบอกว่าล่าสุดนั้นเนี่ยเลขาธิการปปชก็เปิดเผยว่าส่งคืนสำนวนพลเรือนเนี่ย15 คนคืนให้เนี่ยครับเป็นสำนวนของบิ๊กโจ๊กกับลูกน้องที่ตำรวจไปที่ตำรวจแล้วก็ปปชรับไว้ดำเนินการเองนะครับเรื่องนี้เนี่ยบอกว่าหลังจากที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลส่งหนังสือขอรับการสอบสวนคดีอาญาของสน.เตาปูนมีเนื้อหาในส่วนของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในความผิดฐานสมคบกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินและเป็นเจ้าพนักงานร่วมกันฟอกเงินหลังศาลอาญาออกหมายจับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์แต่ดำเนินการตามกฎหมายไม่ได้จนทางด้านคุณนิวัชชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ยก็ได้นัดให้ทางบชนเนี่ยมาหารือในเรื่องนี้เมื่อวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาทีมข่าวเนี่ยสอบถามความคืบหน้าดังกล่าวกับเลขาธิการปปชบอกว่าล่าสุดเนี่ย7 มิถุนายนนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเวลาประมาณสัก 16 นาฬิกาของวันที่ 6เจ้าหน้าที่ปปชเนี่ยนำสำนวนคดีอาญา 391/2566 ของสน.เตาปูนเนี่ยคืนกลับไปยังพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินการตามกฎหมายโดยให้เหตุผลว่าผู้ต้องหาทั้ง15 คนที่เป็นพลเรือนไม่พบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการไม่อยู่ในอำนาจของปปชจึงเห็นควรส่งสำนวนของผู้ต้องหา15 คนคืนให้กับกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับก็มีมติว่าในส่วนของเอกชนที่มีการเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์กับกรณีการฟอกเงินนะครับที่ได้มาเฉพาะเอกชนเนี่ยเราส่งคืนพนักงานสอบสวนไปนะครับส่วนกรณีที่มีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเข้าไปรับผลประโยชน์เนี่ยนะครับเรามองว่าอยู่ในหน้าที่ทำงานปปชอันนี้เราก็รับเอาไว้ครับเพราะไม่ก็แยกเป็น2 กรณีเช่นเดียวกับสำนวนคดีแรกของคุณคิดกับมินนี่นะครับส่วนบอกว่าผู้ต้องหาที่เป็นตำรวจอีก11 นายรวมทั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นมีพฤติการกระทำความผิดตามมาตรา 157 หมายถึงความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการซึ่งทางปปชเห็นว่าอยู่ในอำนาจหน้าที่จึงควรรับคดีของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ไว้ดำเนินการต่อเช่นเดียวกับสำนวนแรกของพันตำรวจโทคริสปิยเกตรองผู้กำกับการสืบสวนสอบสวนสภ.สำโรงเหนือ
กับมินนี่นะฮะนี่คือเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกันอยู่นะครับกับเรื่องของปปชครับผมบอกว่าคดีนี้จริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มมาจากเรื่องของการสอบสวนแล้วก็ชี้มูลของปปชเมื่อปี 2564 คราวนี้ทางด้านของคุณนิวัฒน์นะคะคุณนิวัฒน์ชัยเนี่ยก็เดินทางมาพูดคุยกับสถานีข่าวท็อปนิวส์ในรายการ Hot Seat ประเด็นหนึ่งเนี่ยที่ผู้สื่อข่าวได้สัมภาษณ์แล้วก็สอบถามว่ากระบวนการทำงานของปปชตั้งแต่เรื่องของการชี้มูลนะหรือเรื่องของกระบวนการในการสอบสวนแล้วก็หลักฐานต่างๆตรงเนี้ยทางคุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาของปปชนั้นอธิบายว่าการทำงานหลักฐานต่างๆนั้นไม่ได้มีการกลั่นแกล้งแต่อย่างใดค่ะความจริงของคุณอนุรักษ์เนี่ยนะครับมีหลายกรณีแรกที่ปรากฏเป็นข่าวและที่ปปชวินิจฉัยชี้มูลก็คือกรณีที่ว่าเหมือนกับไปตบทรัพย์เรียกรับทรัพย์5 ล้านศักดาพิเชียรศิลป์ซึ่งเป็นอธิบดีกรมน้ำบาดาลสิ่งที่เราทำเร็วเนื่องจากว่าคุณศักดาท่านให้ความร่วมมือนะครับท่านมาพบเจ้าหน้าที่ปปชเลยนะครับแล้วก็ท่านก็เป็นคนที่มาให้ข้อมูลตลอดมารวมทั้งมันมีหลักฐานที่เป็นหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็คือในเซลล์ไซต์ของโทรศัพท์มือถือที่มันมีรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้ข้อเท็จจริงและหลักฐานเนี่ยการทำงานของปปชเนี่ยมันรวดเร็วพอรับมาเสร็จปุ๊บมันสามารถดูได้เลยคือคำว่ากลั่นแกล้งต้องดูว่าหนึ่งเราไปมีสาเหตุกดเคืองกับท่านไหมสาเหตุกดเคืองท่านเรื่องอะไรถ้ามีสาเหตุกดเคืองไปกลั่นแกล้งอันนี้ว่าไปอย่างแต่ไม่มีสาเหตุโกรธเคืองจะไปกลั่นแกล้งคนทำไมล่ะครับผมนะฮะเราเป็นหน่วยงานในการตรวจสอบนะครับถ้าเราคิดจะกลั่นแกล้งคนเนี่ยผมคิดว่าสงสัยเราจะถูกฟ้องร้องดำเนินคดีเยอะแยะไปหมดแล้วถ้าเราใช้อัตราของตัวเองในการทำงานในวันที่ได้มีการสัมภาษณ์แล้วก็ออกอากาศก็คือ1 มิถุนายนที่ผ่านมานี่เองนะคะอีกประเด็นเรื่องหนึ่งที่คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเนี่ยให้สัมภาษณ์ว่ากรณีที่คุณอนุรักษ์ชี้ว่าปปชเนี่ยมีการรวบรวมพยานหลักฐานไม่รัดกุมมีเพียงแค่พยานบุคคลเท่านั้นประเด็นเรื่องนี้คุณนิวัฒน์ชัยคิดเห็นอย่างไรลองฟังคำตอบค่ะจริงมันอยู่ที่ทางศาลเลยครับนะฮะถ้าหลักฐานไม่พอก็ดุลพินิจของศาลก็ต้องพิจารณาว่ามันไม่ครบถ้วนนะครับก็ต้องไม่พิจารณาพิพากษาลงโทษนะครับแต่อย่างไรก็ดีคดียังไม่ถึงที่สุดท่านก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์ไปผมก็คิดว่ารอคำวินิจฉัยของทางศาลมากกว่าเพราะตอนนี้เรื่องอยู่ในอำนาจศาลแล้วนะครับแต่เบื้องต้นที่ศาลลงเนี่ยก็แสดงว่ามันมีข้อเท็จจริงพยานหลักฐานใช่ไหมที่ศาลพิจารณาแล้วลงนะครับส่วนเรื่องที่ท่านอ้างว่าไม่ครบถ้วนไม่ถูกต้องอะไรนะก็เป็นข้ออ้างของท่านนะครับวันนี้เราดูข้อเท็จจริงดีกว่าว่าองค์กรที่มีหน้าที่ตัดสินท่านว่าอย่างไรส่วนอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะที่คุณอนุรักษ์เนี่ยบอกว่านอกจากที่เรื่องของปปชเนี่ยทำงานอย่างรวดเร็วแล้วก็ดูเหมือนว่าไม่รัดกุมนั้นเนี่ยประเด็นเรื่องของการที่มีคดีที่เกี่ยวข้องกับคุณสุวรรณีตั้งปณิธานนท์ภรรยาของคุณอนุรักษ์นะในการที่ถูกกล่าวหาว่าแต่งตั้งลูกสาวตัวเองเข้ามาทำหน้าที่เป็นเลขานุการนายกรัฐมนตรีทางประเด็นเรื่องนี้เนี่ยคุณนิวัฒน์ชัยบอกว่าประเด็นเรื่องนี้มันมีคดีที่มันซ้อนกันแม้ว่าคุณอนุรักษ์ยืนยันแล้วก็บอกว่าปปชดำเนินการไต่สวนซ้ำซ้อนแต่ที่จริงแล้วข้อสรุปเป็นอย่างไรค่ะครับวันนี้ก็จะมีภรรยาของทางคุณอนุรักษ์เองซึ่งน่าจะเป็นนายกอบจมุกดาหารนะครับที่ถูกกล่าวหาประเด็นนี้ท่านก็บอกว่าปปชดำเนินการไต่สวนซ้ำซ้อนนะครับผมต้องเรียนว่าคดีแรกเนี่ยนะครับที่ทางเรามอบหมายทางพนักงานสอบสวนไปและอัยการสั่งไม่ฟ้องเนี่ยเป็นกรณีเรื่องที่ทางนายกอบจเนี่ยแต่งตั้งลูกสาวตัวเองเข้ามาทำหน้าที่เป็นเลขานุการของนายกอบจนะครับซึ่งอันนั้นทางอัยการสั่งไม่ฟ้องเพราะเห็นว่าไม่มีมูลสามารถทำได้ที่แต่งตั้งได้ก็โอเคไม่เป็นไรประเด็นต่อมานี่เลยครับที่ทางปปชยกขึ้นมาก็คือว่ากรณีว่าเมื่อแต่งตั้งเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยที่เราวินิจฉัยแล้วก็ชี้มูลความผิดไปก็คือว่าทางตัวท่านนายกอบจเองเนี่ยนะครับผมเมื่อมีการแต่งตั้งลูกสาวเข้ามาทำแล้วเนี่ยโดยหลักแล้วการเป็นลูกจ้างของอบจต้องทำงานเต็มเวลาและทำงานจริงแต่จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏจากสำนวนที่ปปชวินิจฉัยท่านมองเห็นว่าในเรื่องการทำงานของลูกสาวนี่ปรากฏว่าไม่ได้มีการปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนั้นจริงนะครับมีการไปเรียนที่มหาลัยแห่งหนึ่งในกรุงเทพมีการเดินทางบินไปนะครับผมใช้ระยะเวลาในการทำงานนะครับผมออกไปดำเนินการแต่มีการจ่ายเงินเดือนค่าตอบแทนตลอดเวลามันคนละกรรมกันนะครับที่พูดถึงที่ท่านบอกว่าซ้ำซ้อนไม่ซ้ำซ้อนเนี่ยทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อชี้แจงนะของฝั่งเลขาปปชที่สุดแล้วทุกอย่างก็เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นเองมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ